ba này tông thì chết chanh cho máu bái ba anh ấy mình to bị trâu đặt từ cọ thế đặt từ cọ máu về về từ chĩa tapi về chĩa tao về tài leo áนี่โอเคเนี่ยติเจ็ดพบดูจานในบัดแต่เรายังทอดกำเพียบมันตอนเพิ่มหอบัดสมก้นบารีเรียจมวยจังเพิ่มมุกมาบัดบารามาหอบจับดำจานติบาราเกี่ยวเจ๊อันนี้บกเงินน่ะบกเงินก็บกเงินน่ะอันนี้เตียกันบัดไอ้เนี่ยจะกำทีบัดไอ้เนี่ยทางเนรีบัดจานให้เนี่ยโอ้อัดเตอนี่เด้จังเพิ่มความอ่ะจ้างอนโกลังพนมนี่ปลาแร่ไม่น่าให้โอ้โกลังพนมนี่เนี่ยคุยจำแต่บ้านยันแต่บ้านไม่ลังพนมไม่ลังตกเนี่ยตึกจะลวกเคเนี่ยไปกอกใบนี่ว้าวนี่ใบไซโก้เนี่ยนี่ทางใส่ในรีนรีงอบัดจับได้ไหมโอ้มันใส่ลำเชติเดินชิงอันยังตอนนี้เราใช้กล้องอ่ะยังใช้กล้องเราสอดแสนี่สอดแสบีบสอดแสบ้านนี่เตะเสียบสอดแสนะก่อนตะเคยตั้งไงเราสอดแสมาเธอเนี่ยกูลังเตียงสอดแสบาทยังไงเราสอดแสได้ดิยังไงโอเคบาทคุณจ้าbà trong thâu cần phun được cùi nhầm nấu không có tiệt bạc này là trong thâu cần thưa nhom rồi hơnแต่ก็nhầm không có nè mưa mất cân này thành đốiมาเชื่อมอย่างจับพกเนี่ยคุยพกเนี่ยกับยำตะกัดตุนกระต่ายเนี่ยนี่ไงรอเรียเดี๋ยวจะเอามาเทียบกันได้โอ้ยยำนั่นเราไปเมีย đôi tên rầy